จอดตำรวจจอดตำรวจตำรวจจอดก่อนตำรวจแล้วเราทำอะไรครับจอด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 โทรหาสายตรวจให้ขลาเดี๋ยววะออกมาเนี่ยออกมาโอ้ไปวะลมแล้วงั้นปืนชักปืนชักปืนกระจกปืนชักปืน